ดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่สนามท่าจีนเซอร์กิตนะครับผมจังหวัดสมุทรสาครนะครับวันนี้พาน้องโจ้มาเทสสนามเทสรถนะครับเป็นรถ Yamaha YZF 250ตัว2017นะครับผมอ่อนซ้อมนะครับไม่ลงสนามมา 4-5 เดือนละโอเคเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันนะครับการซ้อมรถวันนี้
งานครับวันนี้ เหนื่อยมาก จากไม่ได้ซ้อมมากี่เดือน 4-5 เดือนเนี่ย หมดเรี่ยวหมดแรงโปรโจโอเคนะครับสำหรับบรรยากาศวันนี้ก็ฝนไล่แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวก็คงจะเก็บของเก็บอุปกรณ์เตรียมตัวกลับนะครับผมนี่ก็หอมปากหอมคอนะครับ จากที่ไม่ได้ซ้อมมานานสนามนี้ก็ ถือว่าโอเคนะเนี่ยน้องโจมีสปอนเซอร์ด้วยครับ คนเสือเขาล่ะ สปอนเซอร์นะฮะ ตายช่องไงเนี่ย โอเค บนถนนอ่ะ เตรียมตัวเดินทางกลับแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม วัดบรรลุตรงมา กับ Yamaha YZF 250 สามวัดออกมา ปี 17 นะครับผม อยู่ที่สนามท่าจีนเซอร์กิตโอเคครับ สวัสดีโชคดีครับผม